ที่เป็นข่าวดังก่อนหน้านี้คงจำกันได้ข่าวดังในวงการพระเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองนะที่เป็นข่าวมาในช่วงปีที่ผ่านมาก็คือวัดป่าที่อำเภอปากช่องที่โคราชคงจำกันได้นะครับแล้วตำรวจนี่แถลงข่าวตอนที่มีการดำเนินคดีฮะตำรวจแถลงข่าวนะนี่คือการแถลงข่าวเดิมคดีที่อื้อฉาวเกี่ยวกับพระดังเกี่ยวกับวัดดังที่จังหวัดนครราชสีมาที่ตำรวจไปจับกุมดำเนินคดีนะฮะมีรายละเอียดเนี่ยตอนนั้นเนี่ยแจกแจงนะมีเงินสดมีเส้นทางการเงินคือมันมีหลายภาพฮะทีมงานฮะตอนที่ตำรวจแถลงข่าววันนั้นฮะนี่ครับเป็นการโชว์ทรัพย์สินเงินที่เกี่ยวข้องพระอาจารย์ชื่อดังโกงเงินวัดมูลค่ากว่า100 ล้านแต่ทำไปทำมาเนี่ยมีรายละเอียดเพิ่มเติมอีกนะฮะจนศาลมีคำตัดสินวันนี้เนี่ยกว่า300 ล้านบาทครับและนี่คือเงินของกลางที่ตำรวจนี่โชว์ก่อนหน้านี้นะนี่ครับนี่คือตำรวจกองปราบปรามนะตำรวจสอบสวนกลางแถลงในวันนั้นพฤติการเนี่ยพระดังสั่งการให้เจ้าอาวาสเอาเงินสดไปมอบให้น้องสาวตัวเองฝากเข้าบัญชีตำรวจไปค้นบ้านพักของน้องสาวพระดังเจอเงินกว่า51 ล้านอยู่ในลังโฟมกระเป๋าเดินทางแล้วเจอเงินอยู่ในบัญชีอีกเป็น100 ล้านแล้วก็ไปตรวจพบอยู่ในพื้นที่บริเวณวัดอีกจำนวนมากอันนี้คือความเดิมฮะแต่ล่าสุดปัดชิมบทปรากฏในคำพิพากษาศาลปราบโกงวันนี้เผยแพร่เอกสารข่าวคดีทุจริตประพฤติมิชอบนะเพราะว่าเป็นศาลปราบโกงตัวเนื้อเอกสารข่าวนี่น่าสนใจฮะว่าไม่ได้มีการเผยแพร่ชื่อนะในเอกสารข่าวที่ศาลปราบโกงเผยแพร่นะอิสรานี่พาดหัวว่าโดนจำคุกคนละหลายร้อยปีอดีตเจ้าอาวาสวัดปอปลาและพวกนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็จำคุกได้ไม่เกิน50 ปีตามโทษหนักสุดนะตามกฎหมายฮะแต่พิพากษาแล้วเนี่ยกี่กรรมไล่กันไปตัวของพระดังเนี่ยโดนไป312 ปีเจ้าอาวาสโดนไป468 ปีนะอันนี้คือคำตัดสินในวันนี้ทีนี้ให้รายละเอียดเพิ่มฮะเพื่อเป็นอุทาหรณ์ปัจฉิมบทคดีดังพระโกงเงินวัดป่า300 กว่าล้านเนี่ยนะคือตามเอกสารข่าวระบุพฤติการชัดเจนรายละเอียดตามคำฟ้องเนี่ยบอกเลยว่าเจ้าอาวาสปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและโดยทุจริตคือคดีนี้พระที่เป็นประธานสงฆ์ดังกว่าเจ้าอาวาสแต่พระที่เป็นประธานสงฆ์ไม่ได้มีตำแหน่งเป็นเจ้าพนักงานตัวเจ้าอาวาสมีตำแหน่งเป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมายเลยเป็นจำเลยที่ 1เพราะคดีนี้ขึ้นศาลปราบโกงครับตัวเจ้าอาวาสจำเลยที่ 1ประพฤติมิชอบทุจริตนะเบียดบังเงินผู้บริจาคให้แก่วัดเก็บรักษาไว้นะที่กุฏิแล้วก็มีการจัดการที่มิชอบโดยคำสั่งคำบงการคำชี้นำของพระดังแล้วพฤติการที่ระบุฮะวันที่1 พฤษภาคมถึง7 พฤษภาคมเจ้าอาวาสปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบโดยทุจริตเบียดบังเอาทรัพย์ของวัดเจ้าอาวาสตกลงกับพระดังซึ่งเป็นประธานสงฆ์แล้วก็พวกจำเลยดำเนินการนะให้ขนย้ายทรัพย์สินออกจากกุฏิเจ้าอาวาสเพื่อเอาไปซุกซ่อนตามสถานที่ต่างๆภายในวัดนี่พฤติกรรมบางส่วนนะแล้วสรุปในคำตัดสินเนี่ยระบุว่าการกระทำของพระดังกับพวกเป็นการร่วมกันกับเจ้าอาวาสเบียดบังเอาทรัพย์นั้นแล้วก็สนับสนุนเจ้าอาวาสปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเงินสดและทรัพย์ที่เป็นมูลของคดีนี้ฮะ 1,454 รายการรวมเป็นมูลค่าเงินประมาณ299 ล้านบาทกับอีก 5,5,992 บาทอันนี้คือรายงานข่าวล่าสุดในคำพิพากษาแล้วในคำพิพากษาระบุชัดเจนเลยว่าพยานหลักฐานมีน้ำหนักมั่นคงรับฟังได้ตามฟ้องพูดง่ายๆขณะเกิดเหตุเจ้าอาวาสวัดปอปลาวัดดังที่โคราชที่ปากช่องนะเป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมายมีพฤติกรรมนะโดย
ร่วมกับพระดังซึ่งเป็นประธานสงฆ์พระดังสั่งให้เจ้าอาวาสเบิกถอนเงินออกจากบัญชีเงินฝากธนาคารของวัดปลอป่าแล้วก็บัญชีธนาคารของเจ้าอาวาสซึ่งเป็นบัญชีเอาไว้สำหรับฝากเงินที่วัดได้มาแล้วก็เอาไปเก็บรวบรวมไว้ในบัญชีชื่อตัวเองไม่ได้ทำบัญชีแจกแจงตามที่กฎหมายบัญญัติแล้วนำเงินนั้นไปมอบกับจำเลยอีกคนนึงเอาไปเข้าบัญชีเงินฝากของญาติพระดังซึ่งเป็นประธานสงฆ์นะโดยให้มีอำนาจเบิกถอนแต่เพียงผู้เดียว76 ครั้งอ่ะแล้วบางส่วนนำเป็นเงินสดไว้ที่บ้านของญาติของพระดังการกระทำจึงเป็นการจัดการทรัพย์สินของวัดโดยมิชอบของเจ้าอาวาสแล้วพระดังกับพวกฐานสนับสนุนครับนี่คือคำตัดสินของศาลถือได้ว่าเป็นคำพิพากษาชี้ขาดแต่คดียังไม่ถึงที่สุดอันนี้เป็นศาลปราบโกงนะชั้นต้นนะคำตัดสินออกมาเนี่ยโอ้โหแล้วเหตุเกิดเนี่ยก่อนวันที่เจ้าอาวาสลาสิกขาวันที่1 พฤษภาคมเพราะฉะนั้นยังเป็นเจ้าพนักงานอยู่ในขณะนั้นก็เลยโดนข้อหาดำเนินคดีกับเจ้าพนักงานเนี่ยขึ้นศาลปราบโกงได้ครับนะนี่คือบทสรุปฮะเป็นอุทาหรณ์นะแล้วก็จากคำตัดสินเนี่ยเราได้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าเงินทั้งหมดเนี่ยมูลค่า299 ล้านบาทศาลลงโทษจำคุกเจ้าอาวาสจำเลยที่1กระทงละ6 ปี78 กระทงเพราะมันมีการเอาไปเข้าบัญชีนะอื่นที่ไม่บัญชีเกี่ยวกับวัดเลย76 ครั้งรวมไปถึงเรื่องของซุกซ่อนทรัพย์สินต่างๆโยกย้ายทั้งหมด78 กระทงคงโทษจำคุก468 ปีสำหรับเจ้าอาวาสส่วนจำเลยที่2คือพระดังที่เป็นประธานสงฆ์คุกกระทงละ4 ปี78 กระทงก็312 ปีแล้วก็จำเลยที่3เนี่ยเป็นคนใกล้ชิดของพระดังกระทงละ4 ปี77 กระทงคงโทษจำคุก308 ปีแต่เมื่อรวมโทษทุกกระทงแล้วเนี่ยให้จำคุกคนละ50 ปีเป็นไปตามกฎหมายเพราะว่าจำคุกสูงสุดได้เท่านี้ตามฐานความผิดนี้50 ปีจำเลยคนอื่นๆก็โทษลดหลั่นกันไปนี่เป็นคดีอุทาหรณ์ฮะอดีตเจ้าอาวาสวัดดังวัดปอปลาปักช่องแล้วก็พระชื่อดังนะคดีนี้นี่สถานสะเทือนมากแล้วก็น่าสังเกตว่าในเอกสารแถลงข่าวของศาลไม่ได้ระบุชื่อของพระนะแต่เราก็ตรวจสอบเช็คจนแน่ใจว่าก็คือคดีนี้แหละครับนะเพราะฉะนั้นสังคมควรจะได้ทราบเป็นอุทาหรณ์ว่าปัจฉิมบทของคดีพระดังโกงเงินวัดป่าเนี่ยลงเอยอย่างไรก็โดนคุกกันไปคนละหลายร้อยปีนะแล้วก็วงเงินความเสียหายเนี่ยกว่า300 ล้านอันนี้วงการสงฆ์ก่อนเลยฮะของวันนี้นะคะศาลตัดสินออกมามีเอกสารข่าวออกมาวันนี้นะนี่วงการสงฆ์ซึ่งมีวินัยสงฆ์กำกับนะแล้วต้องปฏิบัติตามวินัยสงฆ์ด้วยนะแล้วก็มีกฎหมายบ้านเมืองกำกับอีกยังมีการกระทำความผิดเงินเนี่ยมันเป็นอสรพิษสำหรับพระสงฆ์องค์เจ้าจริงๆก็ตามข่าวนี้เกือบ300 ล้านนะคะมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ